ขณะนี้เรากำลังจะถึงตาดสะเก็ดนะครับอยู่เบื้องหน้าเราที่ท่านเห็นน้ำตกสายใหญ่เพราะว่าเมื่อวานฝนเพิ่งตกมาอย่างหนักทริปนี้ก็ถือว่าไม่หมูนะครับขึ้นเขาลงห้วยพอสมควรทีเดียวละโอ้โหความสวยงามตาดสะเก็ดสูงมากฮะสูงพอสมควรเลยทีเดียว